ครับวันนี้อีกเช่นเคยครับที่กัมพูชาครับหรือกัมพูชาไม่แล้วครับฝนครับมืดครึ้มมาเลยครับพายุเข้าครับเขาบอกพายุมังคุดครับผมดำครึ้มวันนี้ไม่ทำโอคงไม่ได้ทำแน่เขียวครึ้มมาเลยครับเนี่ยดำกลึ่มมาเลยครับน่ากลัวมากครับมาที่ระเครื่องครับทางจังหวัดตากจังหวัดตราดบ้านเราเมืองไทยครับเนี่ยฝั่งเนี่ยมาจากฝั่งนี้ครับแต่อีกฝั่งนึงฝั่งที่กัมพูชาครับไม่มีครึ้มเลยครับเนี่ยขาวบนครึ่งครับตกทีละครึ่งดูครับเนี่ยขาวแต่ฝั่งนี้ครับดำปึ้มเลยครับเนี่ยพายุตัวนี้มวลนี่จะแรงครับพายุจะแรงมากหนักมากคงไม่ทำโอ้ยเช่นเคยครับสูงครับอยู่สูงมากครับเนี่ยมัน200 เมตรจากพื้นดินโอ้ขึ้นขนาดนี้งานทำไม่ได้ครับเนี่ยแตนบายอย่างเดียวครับแตนบายอย่างเดียวดูว่ามันจะมาแรงแค่ไหนจะออก6 โมงเย็นหรือ4 โมงเย็นทะเลครับทะเลสวยมากครับเขียวทะเลเขมรนะครับทะเลกัมพูชาสวยเลย